วันนี้เราจะมารีวิวกุญแจกันขโมยแบบมีเสียงกันขโมยที่แบบดังเวอร์นี่นะคะใช้ง่ายๆค่ะเสียบกุญแจเข้าไปก่อนนะคะ เพื่อเอาอันนี้ออกมาค่ะพอออกมาปุ๊บก็ไปคล้องที่กุญแจได้เลยค่ะเสียบเข้าไปเลยนี่แล้วก็หมุนแค่นี้นะคะก็สามารถล็อกบ้านได้ง่ายๆสังเกตที่ตัวอักษรนะคะถ้าไม่มีตัวอักษรก็คือแสดงว่าจะมีเสียงสัญญาณการขโมยนะคะพอใส่เข้าไปปุ๊บปิดนะคะก็จะมีเสียงดังปิ๊ดพอเราไปแบบว่าไปจับมันหรือว่ามีโจรมาขโมยของนะคะมันก็เสียงดังมากแบบดังนี้เลยจ้า